ันที่ใจเธอสับสนไร้หนทางเมื่อความผิดหวังเข้ามาทำให้เธอมีบาดแผลและไม่มีสักคนที่ยืนเคียงข้างเธอในวันที่คนเคยบอกรักลืมเธอไปนาทีที่ใจเธอหมดแรงจะเดินต่ออีกครั้งเหมือนว่าใจดวงนั้นคงจะลืมหายไปปล่อยให้น้ำตาหยดเป็นไรให้เธอระบายในวันนี้ลืมความทุกข์เรื่องราวที่เคยเสียใจรู้ไหมใครห่วงเธอหากเจ็บช้ำหรือไรให้เธอมองก็ฟ้ามีดาวเฝ้ามองดูเธอค่ำคืนจนนานเพียงใดในวันหนึ่งเธอจะข้ามพ้นมันไปวันพรุ่งนี้จะมาให้เธอได้รู้ความรักจากฉันยังอยู่คงเดิมเหมือนดาวนำทางเธอไปตลอดจนทางที่แสนไกลที่ยังมีฉันอยู่ข้างเธอไม่จากไปายในวันนี้ลืมความทุกข์เรื่องราวที่เคยเสียใจรู้ไหมใครห่วงเธอหากเจ็บช้ำเมื่อไรให้เธอมองมาขอฟ้ามีดาวเฝ้ามองดูเธอค่ำคืนจนนานเพียงใดในวันหนึ่งเธอจะข้ามพ้นวันพรุ่งนี้จะมาให้เธอได้รู้ความรักจากฉันยังอยู่คงเดิมเหมือนดาวนำทางเธอไปตลอดเส้นทางที่แสนไกลจะยังมีฉันอยู่ข้างเธอไม่จากไปผมโมชิชิบอยครับผมปอครับผมร้องนำครับหากเจ็บช้ำเมื่อไรให้เธอมองมาหากเจ็บช้ำเมื่อไรให้เธอมองมาที่มาคือเพลงนี้เป็นเพลงที่ความหมายในเชิงบวกครับอยากจะเล่าถึงคนที่ผจญปัญหาอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามองไปทางไหนแล้วก็ไม่มีทางออกเราก็เลยมีเหมือนอยากเป็นหนึ่งแรงขับเคลื่อนที่ส่งกำลังใจพลังงานบวกให้กับคนที่รู้สึกว่ามีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็เลยเขียนเพลงนี้ที่มาของแรงบันดาลใจครับหากเจ็บช้ำเมื่อไรให้เธอมองมาเรื่องราวอ่ะผมว่าจริงๆมันหยิบมาจากรอบตัวเลยครับคือเวลาเราดูทีวีขับรถบนท้องถนนเราเห็นปัญหาเราจะเจอข่าวเจออะไรเงี้ยเราสึกว่าเราอยากจะพูดรวมๆว่าบางทีมันเป็นซึมเศร้าอะไรใช่ครับเราก็เลยอยากจะพูดในเชิงให้กำลังใจให้กับหลายๆคนที่รู้สึกว่าตัวเองท้อแท้อยู่ตอนนี้ใช่ครับจะเป็นเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่องงานการใช่ครับแล้วก็เหมือนเล่าครอบครัวมากกว่าครับหากเจ็บช้ำเมื่อไรให้เธอมองมาแนวดนตรียังอยู่ในโหมดของเป็นเพลงป๊อปร็อกครับก็เพลงนี้จะมีความเป็นยุค2018มากขึ้นก็คือจะมีซาวด์ดนตรีโมเดิร์นซาวด์ดีไซน์ที่
ที่มีเสียงสังเคราะห์เข้ามาอยู่ในดนตรีมากขึ้นครับหากเจ็บช้ำหรือไรให้เธอมองมาก็ผมก็รู้สึกว่าผมมีทัศนคติที่ดีกับคำว่ารักโดยที่ไม่หวังผลครับเพราะว่าถ้าเราหวังผลเราจะผิดหวังยังไงก็ต้องเจอแต่ความผิดหวังสมมติถ้าเรารักเขาไปโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนเลยครับแล้วไม่ว่าเขาจะรักเราหรือไม่รักเราเราถือว่าเราสมหวังแล้วสุดยอดมากครับผมคนนี้เขาจะเป็นคนที่อินในความรักมากเลยนะครับก็แต่งงานแล้วนะครับส่วนตัวผมแล้วอะไรนะครับนิยามคำว่ารักใช่ไหมครับรักที่ไม่หวังผลตอบแทนรักที่ไม่หวังผลตอบแทนผมว่ามันเป็นความหวังดีมากกว่าที่เรารู้สึกดีกับเขามีเจตนาที่ดีแล้วก็เหมือนทำอะไรเราก็คอยเป็นกำลังใจให้อะไรผมว่าความรักที่จริงๆแล้วเราอยากจะเห็นเขาประสบความสำเร็จโดยที่เราอยู่ข้างหลังเขาเป็นแบบเหมือนเป็นที่มาคุณเดินไปข้างหน้าเราคอยซัพพอร์ตเขาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าความรักที่สำหรับตัวผมนะที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีอะไรเงี้ยความรักก็คือให้ครับเราให้เยอะๆก็คือเรารักเยอะแค่นั้นครับก็ให้เยอะๆมี10 ล้านก็ให้ฝ่าย10 ล้านหากเจ็บช้ำหรือไรให้เธอมองมามันเป็นโลเคชั่นที่ค่อนข้างไกลสำหรับจังหวัดเลยของเรานะครับในคืออยู่ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยก็ผู้กำกับเอ็มวีเขาแนะนำเป็นโลเคชั่นที่หลายก็ไปกันถึง5ถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนก็รู้สึกว่าดีครับโลเคชั่นบรรยากาศที่เห็นมันก็แปลกตาดีทำภาพออกมาเหมือนเมืองนอกใช่เหมือนที่ไหนครับสักที่เอาที่นั่นแหละครับก็พระเอกนางเอกก็จะเอ็มวีก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตของพระเอกนางเอกครับก็ดูแลกันเหมือนวิ่งกันวิ่งเล่นกันตั้งแต่เด็กจนโตก็ยังวิ่งเล่นกันอยู่อย่างนั้นก็เหมือนฉันจะอยู่เพียงข้างเธอตลอดไม่ว่าเธอจะพบปัญหาแค่ไหนมากมายแค่ไหนอะไรเงี้ยครับหากเจ็บช้ำหรือไรให้เธอมองมาพอดูเวงกันผมตลอดเส้นทางครับผมก็เพลงนี้เป็นเพลงให้กำลังใจใช่ไหมผมก็อยากให้ทุกคนที่ท้อแท้หรือผิดหวังอะไรเงี้ยครับนึกถึงความรักดีๆจากพ่อหรือแม่หรือใครก็ได้นะครับที่ให้ความรู้สึกดีกับเราแล้วเราไม่อยากให้เขาผิดหวังนะครับเราไม่อยากให้เขาเสียใจจากการที่เราต้องเจ็บปวดเราก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วสู้ต่อไปครับสำหรับผมนะครับ all the way คือชัดๆคือกำลังใจทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคมเพื่อนร่วมงานครอบครัวหรือคนรักนะครับผมว่าจริงๆแล้วเราหยิบพวกพลังงานพวกนี้มาเติมเต็มให้กับหัวใจเราแล้วก็ใช้ชีวิตดำเนินต่อไปผมว่าน่าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับสำหรับผม all the way ก็เหมือนแบบไปให้สุดไปให้เต็มที่อะไรเงี้ยก็คือทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ทำให้จริงจังนะแต่ว่าก็จะคอยพยายามรู้สึกว่ามันมีคนอยู่รอบข้างเราเสมอเวลาที่เราแบบล้มหรือว่าเวลาที่เราไม่มีใครครับผมก็สุดท้ายนี้ขอเรียกฝากผลงานเพลง All the Way ตลอดเส้นทางที่แสนไกลนะครับเป็นซิงเกิลที่2ของเราโฮมรันแล้วนะครับก็ยังไงฝากติดตามแล้วก็ฟังเพลงได้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดู MV ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับหรือฟังเพลงก็มีทางหลายช่องทางด้วยนะครับเพลง Music Application นะครับ Jokes Deezer Spotify ฟังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมครับเราไปดูเราได้ที่ Home Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ Home Run Band Official ใช่ครับหากเจ็บช้ำ